สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กเนยสดบลูเบอรี่ค่ะเค้กเนยสดสูตรนี้เนื้อนุ่มรสชาติหวานซ่อนเปรี้ยวทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยค่ะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขั้นตอนแรกค่ะเราจะมาเตรียมของแห้งกันก่อนนะคะก็จะมีแป้งเค้กนมผงผงฟูและเกลือค่ะใส่ส่วนผสมทั้ง4อย่างรวมกันแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็นำส่วนของแป้งนะคะไปร่อนค่ะโดยเราจะร่อนแป้งทั้งหมด2รอบนะคะเพื่อให้ได้แป้งที่โปร่งเบาและละเอียดค่ะหลังจากร่อนแป้งครบ2รอบแล้วนะคะเราก็จะพักส่วนของแป้งไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเราจะมาเตรียมไข่ค่ะให้เราตอกไข่จำนวน3ฟองรวมกันแนะนำให้ตอกทีละ1ฟองนะคะเผื่อว่าถ้ามีไข่ใบไหนเสียเราจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดนะคะแจ็คใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะถ้าเพื่อนๆมีเบอร์อื่นก็ให้ตอกและชั่งน้ำหนักให้ได้ประมาณ150 กรัมค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราใส่กลิ่นวานิลาหรือว่ากลิ่นนมเนยก็ได้ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันพักส่วนของไข่ไว้ก่อนค่ะต่อไปเรามาตีเนยค่ะเนยที่ใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะเป็นเนยที่มีความเย็นแล้วก็มีความอ่อนตัวเล็กน้อยค่ะตีเนยให้อ่อนนุ่มด้วยสปีดความเร็วสูงนะคะใช้เวลาประมาณ1 นาทีค่ะจากนั้นก็ให้เราปาดโถค่ะถ้าเห็นว่าเนยนุ่มดีแล้วนะคะต่อไปก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะตีเนยและน้ำตาลให้เข้ากันค่ะด้วยสปีดความเร็วสูงนะคะจะใช้เวลาตี4 นาทีค่ะตีจนกระทั่งเนยและน้ำตาลเข้ากันแล้วก็มีสีอ่อนลงประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ให้เราปาดโถค่ะเวลาที่เราปาดโถนะคะก็ให้เราปาดให้ถึงก้นโถนะคะต่อไปค่ะให้เราเปิดเครื่องสปีดความเร็วปานกลางนะคะแล้วก็ทยอยใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ค่ะทยอยใส่ไข่ทีละนิดนะคะจนกระทั่งหมดค่ะแจ็คใส่ทั้งหมด5 ครั้งนะคะถ้าใครใช้เครื่องตีแบบมือถือนะคะก็ให้คอยปาดเรื่อยๆนะคะวันนี้แจ็คใช้แบบตั้งโต๊ะก็จะปาดทีเดียวหลังจากที่ใส่ไข่จนหมดแล้วค่ะพอเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราปาดโถค่ะปาดให้ถึงก้นโถนะคะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางประมาณ1 นาทีค่ะพอครบ1 นาทีก็ให้เราปาดโถอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อไปค่ะเราจะใส่แป้งและนมนะคะโดยจะใส่สลับกันค่ะโดยจะแบ่งใส่แป้ง3 ครั้งสลับกับการใส่นม2 ครั้งค่ะในขั้นตอนนี้ก็ให้เราใช้สปีดความเร็วต่ำนะคะใส่แป้งครั้งที่1ค่ะตีให้เข้ากันจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถค่ะปาดรอบๆนะคะที่แป้งเขาเกาะอยู่แล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำเหมือนเดิมแล้วก็ใส่นมลงไปค่ะใส่นมครั้งที่1ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ตีต่อให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็ใส่แป้งครั้งที่2ค่ะใส่แป้งครั้งที่2แล้วก็ตีต่อให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำค่ะแล้วก็หยุดเครื่องปาดโถค่ะปาดไปรอบๆนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วต่ำเหมือนเดิมค่ะใส่นมที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะตีต่อให้เข้ากันจากนั้นค่ะเราก็จะใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดค่ะ
ร็จแล้วตีต่อให้เข้ากันค่ะยังคงใช้เป็นความเร็วต่ำเหมือนเดิมนะคะจากนั้นก็ปาดโถอีกครั้งหนึ่งค่ะปาดรอบๆโถนะคะแล้วก็ปาดให้ถึงก้นโถค่ะอาจจะมีแป้งติดอยู่ที่ก้นโถนะคะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ1 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนค่ะเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาเตรียมพิมพ์ค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์วงรีขนาด1 ปอนด์นะคะทาเนยด้านล่างแล้วก็ด้านข้างค่ะเสร็จแล้ววางกระดาษไขรองอบลงไปจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ส่วนผสมค่ะส่วนผสมที่ได้จะนำไปใส่ถุงบีบนะคะเราจะได้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะใส่บลูเบอรี่ลงไปด้วยค่ะบีบส่วนผสมลงไปนะคะแล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะจากนั้นก็วางบลูเบอรี่ลงไปค่ะวางบลูเบอรี่จนทั่วแล้วก็กดบลูเบอรี่ให้จมลงไปเล็กน้อยนะคะไม่ต้องกดแรงนะคะจากนั้นก็บีบส่วนผสมลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะให้ทั่วเสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบค่ะจากนั้นก็วางบลูเบอรี่ลงไปอีกชั้นหนึ่งค่ะจนทั่วนะคะจากนั้นก็บีบส่วนผสมลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะบีบส่วนผสมลงไปจนได้ประมาณ3/4ของพิมพ์นะคะแล้วก็ปาดให้เรียบค่ะปาดส่วนผสมเรียบแล้วเราก็จะนำไปเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ170 องศานะคะใช้เวลาประมาณ 45-50 นาทีค่ะหรือจนกระทั่งสุกนะคะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะให้เรานำออกมาพักไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นก็จะนำไปแรปแล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะเค้กเนยสดจะอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเรานำไปแช่เย็นข้ามคืนค่ะเดี๋ยววันนี้จะแช่เย็นไว้ข้ามคืนนะคะแล้วตอนเช้าก็มาตัดค่ะเนื้อเค้กมีความนุ่มแน่นนะคะรสชาติไม่หวานมากค่ะตัดกับความเปรี้ยวของบลูเบอรี่ก็อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบทานเค้กเนยสดก็ลองทำเค้กเนยสดบลูเบอรี่สูตรนี้ดูนะคะทำง่ายๆไม่ยากค่ะสูตรเค้กอร่อยๆแบบนี้สามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ